หวยหนุ่มเจ้าพายุล่างเท่านั้นงวดวันที่ 1 กันยายน 2561 และอย่าลืมกดติดตามกดซับตะไคร้ช่องและกดกระดิ่งข่าวหวยวันนี้ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดหวยสำนักใหม่ๆที่จะออกมาให้ชมทุกวันมากันแล้วไม่ปล่อยให้รอกันนานกับหวยหนุ่มเจ้าพายุล่างเท่านั้นประจำงวดวันที่ 1 กันยายน 2561รีบมาจดรีบมาเซฟรูปกันไปเก็บไว้จะได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทันท่วงทีไม่พลาดเลขเด็ดๆที่จะเอามาบอกกันเรื่อยๆทุกงวดทุกรอบและขอบอกว่าเว็บเราเป็นเพียงแค่แนวทางและเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่น้องและเพื่อนสมาชิกบล็อกหวยเลขเด็ดเลขเด่นหวยแม่นที่สุดในโลกทุกท่านควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยและขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกท่าน เลขเด่น2ตัวล่างเท่านั้นได้แก่ 84 85 86 ข้อมูลหวยเด็ดชุดนี้เป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น คอหวยและนักเสี่ยงโชคโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจร่วมด้วยก็แล้วกันนะคะงวดหน้าเราจะเอาหวยเด็ดมาฝากกันต่อเลขเด็ดเลขดังทุกสำนักทุกอาจารย์ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่นำมาแบ่งปัน